คำเตือนรายการนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสมความรุนแรงบางครั้งก็มีความรู้บางครั้งก็ไร้สาระเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีกรุณาตามพ่อตามแม่มาดูด้วยกันนะ